ชิปเยอะอีกนับลำบากเลยเงินรางวัลพุ่งไป7 ล้านบาทแล้วเหลือ44คนก็ใกล้2 ล้าน 5เต็มทีเปี้ยไม่หรอกอย่างนี้ไปเขาบ้างเอาละครับเปิด WPT มาต้องบอกว่ามีแฮนด์น่าสนใจเลยครับผมถือแจ็ค9ซูเต็ดนะครับแตก 230,000 หรือประมาณ100 กว่าบิ๊กไลน์นะครับบิ๊กไลน์เริ่มต้นที่ 2,000 ครับบิ๊กไลน์หรือตงนั่นเองมีคน Open Race หรือว่าเกมมาจาก UTG Plus 1 นะครับและผมก็ขอที่ตำแหน่ง Small Buy Big Buy ครับเขาเกกับหรือ 3 bet นะครับ 13,000 จะเห็นว่าปกติแล้วอะในไซส์ประมาณเนี้ยซึ่งมีคนเข้ามา2คนนะครับใครศึกษาโป๊กเกอร์จะรู้ว่าการ 3 bet ราคาเนี้ย3 bet น้อยไปหน่อยซึ่งพอเขา3 bet น้อยนะครับเราเล่นดีฟทำให้แจ็คเก้าของผมมี equity พอที่จะคอไปเล่นนะครับคือแต่เราชอบคอแบบนี้กับเรามีโพซิชันมากกว่านะหรือว่าเล่นหลังมากกว่าโอเคแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้ก็ไพ่มีทรงนะครับแจ็คเก้าซูเต็ดแล้วก็เขาเกใส่ไม่แรงทำให้ผมไปติดทริปแจ็คนะครับหรือแจ็ค3 ใบนั่นเองก็เช็คก่อนนะครับเขาเช็คแบ็กนะครับเทิร์นเป็น4ครับตรงนี้ผมเช็คหลอกอีกทีนึงครับคือเราจะเช็คไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเขาไม่มีอะไรเขาก็ต้องบลัฟนะครับเขาเบส15,000ครับตรงนี้ทำให้เราวางกับดักได้ผลครับกับดักในการสับขาหลอกไป1 ครั้ง2 ครั้งเลยด้วยซ้ำนะครับเราสับขาหลอกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นี่ครับสับขาหลอกแล้วก็เลสใส่ไปอีกทีนึงผมเลสมินเรสนะหรือเกกลับไปแค่แบบมินอะเท่านึงครับคือให้เขาตามมาง่ายๆผมไม่ค่อยกลัวอะไรนะแบบเจอคู่ A คู่คิงผมก็ไม่ค่อยกลัวนะครับริเวอร์นี่ครับไม่ติดฝัดด้วยทำให้แบบผมมั่นใจมากๆผมแทบไม่แพ้แฮนอะไรเลยแบบแพ้อาจจะแพ้ A แจ็คที่เขาแบบ3 bet แต่แบบเขาอาจจะไม่3 bet A แจ็คนะครับแล้วผมมีแจ็คตัว1ผมอาจจะแพ้คู่7อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคู่7เขาคงแค่คอเฉยๆนะแปลว่าแฮนนี้ผมไม่น่าจะแพ้อะไรแล้วนะครับก็นี่ครับตรงนี้เราต้องหาวิธีครับทำให้ได้กินเยอะที่สุดนะครับพอร์ต 93,000 นะครับเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงกับแฮนนี้ครับเลือกราคาไหนหรือจะเช็คถ้าเลือกได้แล้วไปดูผมกันแฮนนี้นะครับผมเลือกที่จะเบสโอเวอร์เบสครับเขา snap call นี่ครับผมรู้ว่าเขาน่าจะถือไพ่ดีเพราะเขา call less ผมได้นี่เขาถือคู่ A นะครับการที่เล่น deep แล้ว 3 bet ไม่ได้ใหญ่มากครับทำให้มีโอกาสแบบนี้แหละเราจะโดนไพ่ไปแคกนะครับเรื่องไซส์ของ deep stack อาจจะต้องศึกษาดีๆนะครับการ 3 bet ไซส์ก็แตกต่างกันครับแฮนนี้ปลายอัพขึ้นมานิดนึงครับเป็น 2,500 นะครับแต่เราก็ดิฟอยู่ดีนะจากสแต็กของผมตอนนี้คือมีแบบ 300,000 กว่าได้นะครับผมก็เปิดแน่นอนครับตำแหน่ง UTG ก็จริงแต่ว่าเรามี A8 ซูทหรือว่าเป็น A8 สีเดียวกันซึ่ง A เนี่ยเป็น A ซื้อสีตัวที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดนะครับปกติเราจะเปิดเกือบทุก A ซูทอยู่แล้วถ้าเรามีชิปเยอะนะครับเพราะเวลากินเนี่ยเราจะกินเต็มตอนนี้เราโดนบัตทอนคอเฉยๆนะครับเพราะว่าเขามีโพซิชันด้วยแล้วก็หมอหมดครับตอนนี้เหลือผู้เล่น2 คนผมกับบัตทอนที่มีช็อตสแต็กครับฟลอปเปิดมา3ควีน4ผมมีฟลัดดอหรือซื้อสีครับนี่ครับเช็คหลอกไป1 ทีเขาเช็คนะครับจุดนี้คือผมกะจะเช็คเรสเขานะแต่เขาเช็คครับต้องเปลี่ยนแผนเล่นเลยครับแล้วเทิร์นตกมาเป็น10นะครับผมยังมี A high อยู่ตรงนี้เช็คอีกทีครับเพราะว่าถ้าเขาเช็คเราได้ซื้อฟรีนะครับเราไม่อยากเบสแล้วโดนเขาเอาอินนะเราเลยเช็คที่เทิร์นนะครับตรงนี้เขาเช็คอีกทีครับริเวอร์เป็นแจ็คนะครับผมอาจจะกู๊ดมี A high showdown นะครับก็เลยเช็คอีกทีหนึ่งตรงนี้คือตกแจ็คมาก็คือ complete state คือ A king นะครับหรือว่า 89เขาเลือกที่จะเบสใส่ผมนะตรงนี้ทำไงครับเพราะว่าเราไม่มีโชว์ดาวแล้วคือถ้าสมมุติเขาเช็คเราอาจจะชนะได้นะแต่ว่าถ้าสมมุติเขาเบสใส่อย่างเงี้ยแปลว่าเราคอไปมันเหนื่อยมากผมก็ได้คิดครับแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจจริงๆหลายคนจะเลือกยังไงครับเล่นง่ายๆโฟเลือกคอโชว์ดาวด้วย A high หรือจะเลสใส่เขาครับแน่นอนครับเรา aggressive ครับผมเรสใส่เลยเพ
เพราะว่าในเวลเรามี A King นะครับที่เช็คฟอบเพราะมีโชว์ดาวและเช็คเทิร์นที่มีโชว์ดาวเหมือนกันแล้วก็8-9เช่นกันครับก็เช็คฟอบเช็คเทิร์นแล้วก็ติดริเวอร์ได้เช่นกันและผมมีคีย์เวิร์ด2ตัวคือมีทั้ง8ที่เป็น8-9ได้และ A ที่เป็น A King ได้ครับก็เลยเรสไหลครับโดน10แจ็คนะครับเขามอบทูแพ้ให้ผมนะครับจุดนี้เล่นบลัฟกันไปเนียนๆเลยครับต่อมาที่บลายเลเวลเดิมครับยัง 2,500 อยู่แต่ว่าถัดมาอีก2แทนครับตอนนี้ผมอยู่ small blind นะจากที่เห็นมี MP หรือ middle position นะครับ open raise หรือ gay ขึ้นมาแล้วก็ผมอยู่ small blind แล้วก็ deep stack 10 jack off suit หรือว่า 10 jack คนละสีนะครับคือมันถ้ามันเป็นสีเดียวกันมันจะลุ้นฝัดได้ด้วยจะทำให้เล่นง่ายกว่าแต่คนละสีก็มันดีมากครับอาจจะหยวนๆคอไปได้แล้วก็คาดหวังให้เป็นฟรีเวย์ครับฟรีเวย์คือบิ๊กบายคอด้วยมันจะได้ลุ้นติดแล้วคุ้มๆนะครับนี่ครับก็แน่นอนบิ๊กบายคอครับพอร์ตประมาณ 19,000 ฟลอปควีน9-2 ฟลับดอกและที่สำคัญคือผมมีแจ็คหลามตัดใบหนึ่งนะครับทำให้มีโอกาสลันเนอร์ฝัดนะคือแบบถ้าใบที่4ออกมาเป็นหลามตัดใบที่5เป็นหลามตัดผมติดฝัดเหมือนกันก็โดนเบสใส่ครับแน่นอนครับผม aggressive ครับเลสใส่เลยเพราะเรามีทั้งซื้อ up and down ครับหรือว่าซื้อแบบ open end แล้วก็ซื้อสีด้วยแล้วก็โดนพี่เกาหลีข้างๆผม all in ใส่นะครับ all in ใส่ผมประมาณ 91,400 ผมเลสไป 30,000 แล้วตอนนี้ผมต้องเติมอีก 60,000 เพื่อลุ้นพอร์ตคือแสนนิดแสนกว่าคือจริงๆมันอาจจะแบบเอาละครับทีนี้ผมโดน all in ใส่ด้วยเพื่อนๆจะคอหรือไม่ครับจังหวะนี้ต้องบอกว่าต้องช่วยกันคิดครับว่ามีกี่เอาแล้วคอคุ้มหรือเปล่าจ่าย 60,000 ได้แสนกว่าเราจะคอหรือไม่ครับเพื่อนๆจะคอหรือไม่ครับแต่ถ้าเป็นผมครับแน่นอนว่าอยากดีฟครับเราต้องคออยู่แล้วจริงๆต้องบอกว่าแฮนด์นี้คอไม่ได้คุ้มมาก EV ไม่ได้แบบว่าเป็น plus EV ขนาดนั้นครับคือต้องบอกว่ามีเข้ากับเลยเผื่อแบบอาจจะติดลบนิดนึงด้วยซ้ำครับแต่แน่นอนครับเพราะว่าเราอยากดีฟนะแล้วเราก็สแต็กเยอะด้วยเราอยากเข้าไปเพื่อจะได้เล่นต่อง่ายๆครับถ้าแบบเท่ากันหรือลบนิดนึงก็แล้วเราดีฟเราคอได้นะครับตรงนี้เพิ่มเป็น8ผมติดสเตทแล้วก็กู๊ดคอครับคือถ้ามันไม่ตกแต่นะจะไม่กู๊ดคอนะเอาละครับจากแฮนด์เมื่อสักครู่ที่เราคอไม่ค่อยคุ้มไปนะครับก็ยังเลเวลเดิมนะครับเป็นแฮนด์ถัดมาเลยนะครับเป็นแฮนด์ที่ผมถือ A King ในตำแหน่งบอททอนนะครับหรือว่าตำแหน่งท้ายที่สุดต้องบอกว่าแฮนด์เมื่อกี้อาจจะไม่คุ้มจริงๆที่จะคอนะครับแต่ว่าบางครั้งก็เซนส์มันบอกว่าต้องคอครับนี่ดูสแต็กผมก่อนเราอยากดีฟก็ต้องดีฟครับและเราเป็นคนเพชเชอร์คนในโต๊ะตลอดเวลานะครับในโต๊ะนี้และตอนนี้เราถือ A King จะเห็นว่ารอบที่ผ่านมาแฮนด์ 2-3 แฮนด์ก่อนหน้านี้คือผมก็เพชเชอร์เต็มครับคนทั้งโต๊ะคงบอกว่าไอเด็กคนนี้ทำไมเล่นดุดันขนาดนี้เรียกได้ว่าดุดันไม่เกรงใจใครนี่ครับผมฟรีเบสครับเราไม่มีให้ใครเล่นง่ายๆนะครับผมพยายามทำให้ทั้งโต๊ะนี้จะ Open Race หรือจะทำอะไรต้องกลัวเรานะครับว่าเราจะฟรีเบสหรือเราจะทำอะไรคือบางครั้งเรามีไพ่จริงเขาอาจจะไม่เชื่อครับนี่อย่างนี้ครับเขาไม่เชื่อครับเห็นผมฟรีเบสเล่นท่ายากเยอะเหลือเกินนี่ครับยัดมา all in ใส่ผมมา 95,000 แล้วก็พี่คนนี้ครับค่อนข้างดีฟจัดเขา all in ใส่ผมเป็น100บิ๊กบายครับแน่นอนอันนี้ผมรู้แล้วไม่คู่แจ็คก็ A King ท่านี้ชัวร์เพราะคู่ A อาจจะแค่แฟลตหรือว่าวางกับดักผมอีกทีหนึ่งแล้วผมบล็อก A King ด้วยก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับนี่ไม่ค่อยเชื่อแต่คราวนี้คือถ้าเราอยากฟิปหรือเปล่าถ้าเราอยากฟิปอาจจะต้องคอถ้าไม่อยากฟิปอาจจะไม่คอเพื่อนๆคิดว่าไงครับ100 กว่าบิ๊กบายเราถือ A King off เราจะหมอบหรือไม่นี่ครับอย่างที่ผมบอกเล่นหวังแชมป์ครับจังหวะ50-50หรืออะไรเอาหมดฝรั่งตบมือให้เลยครับว่าใจได้ว่ะนี่ A King คือฝรั่งที่ดีฟก็ A King เหมือนกันนะครับส่วนคนที่ออกอินคนแรกถือคู่แจ็คครับแจ็คตกมารวบแจ็คตกมารวบอีกคนนึงมาแบ่งกันโอเคเอาเป็นว่าผมกับฝรั่งคนที่ดีฟช็อปนะครับแต่เราเสียไซส์พอร์ตกันคนละนิดหน่อยครับจริงๆนิดหน่อยก็เยอะเหมือนกันนะก็เพิ่งนั่งรถไฟเหาะมาพูดไม่ออกเลยอยากดีฟไม่ไหมหรอกอยากดีฟกับเขาบ้างก็วัดไม่ได้ครับโดนไหมแต่ก่อนหน้านั้นคือกินมาอย่างดีเลย
หลังจากเล่นรถไฟเหาะมาครับในเลเวลถัดมาบลาย 4,000 นี่ครับผมก็ถือป๊อก9 2เด้งนะครับคือตอนนี้คนซ้ายผมอ่ะเป็นพี่ญี่ปุ่นผมทองคนนี้ก็ถ้าสไตล์การเล่นของเขาคือดีฟจะดีฟไปเลยแต่ถ้าคือช็อตเขาก็จะหาจังหวะเข้าทำนะครับผมอาจจะ aggressive มากไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่คนนี้เขาก็จะแบบมาสาย aggressive กับผมนี่ครับคอด้วย 4-5 ฟลอปเปิดมาเป็น A23 ผมติดสเตทนะครับเช็คแท็บเหมือนเดิมครับ2ทีแบบรวดเร็วนี่มีคนติดกับดักครับเพราะผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าผมเช็คกับพี่คนนี้เขาเบสตลอดแน่นอนผมก็เลยจะเช็คถึงริเวอร์เลยครับเพราะว่ายังไงเขาเบสชัวร์พี่ญี่ปุ่นคนนี้เล่นด้วยกันหลายแมตช์แล้วครับก็เขาเบสนะครับผมเรสตามที่ตามตำราเลยครับตามตำราแล้วริเวอร์ขอให้ไม่มีดอกจิกนี่ไม่มีดอกจิกทำให้ตอนนี้เราเป็นนัดนะครับหรือว่าใหญ่ที่สุดในครั้งนี้เป็นเพื่อนๆจะทำยังไงกับจังหวะนี้กันครับกับพี่ญี่ปุ่นคนนี้นี่ครับอย่างที่ผมบอกพี่คนนี้เขาจัดให้อยู่แล้วผมเลยเลือกที่จะเช็คนะครับคือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเบสนะแต่แน่นอนว่าเป็นพี่ญี่ปุ่นคนนี้แน่นอนครับเราต้องวางกับดักเรารู้ข้อมูลอะไรเราเอาข้อมูลมาใช้เป็นประโยชน์ครับนี่แล้วด้วยการที่ผมaggressiveในโต๊ะคนไม่เชื่อด้วยนะครับทำให้การเช็คครั้งนี้ก็เช็คเรสครั้งนี้ก็ทำให้มีผลมากขึ้นนะครับเขา snap call ผมเปิด 4-5 นี่ครับเขาโชว์ A King ให้ดูนะครับแปลกนะ A King เขาไม่เบสใส่ผมที่ฟลอปนะจังหวะนี้แปลกจริงๆแล้วมาดูแฮนด์นี้ครับผมเจอคุณลุงคนนี้นะครับแล้วผมค่อนข้างดีฟมากๆนะครับนี่ผมดูบลายก่อนแล้วมาขอดูสแต็กคุณลุงครับคุณลุงคนนี้คือเขามีแฮนด์เล่นแปลกๆหลายแฮนด์นะครับทำให้ผมต้องเพิ่มไซส์ในการเบสใหญ่ขึ้นนะปกติผมเลส 8,000 9,000 แต่ว่าเป็นคุณลุงคนนี้ครับผมเลยเพิ่มเป็น 13,000 เลยนะครับเหตุผลเพราะว่าเราเคยเห็นคุณลุงห่ออินด้วยไพ่คอนเน็กไม่ซูทแบบงงๆแล้วก็แบบคิงแจ็คออฟอะไรอย่างเงี้ยนี่ครับในเมื่อเขาห่ออินผมซัดเลยนะเราคิดว่าผมนำด้วยนะตอนนั้นมั่นใจด้วยผมเคยเห็นโชว์ดาวเขาแล้วเขาอาจจะแบบเอาอินด้วยไพ่แปลกๆผมก็เลยจัดให้ครับ A5 ถือว่าของดีละนี่เจอ King Queen คืออาจ King Queen อาจจะไม่แปลกมากแต่อาจจะควรคอนะครับตรงนี้เราเห็นอดีตนะครับ Hand History เขาเราเลยเล่นแบบนี้ได้ครับกับคนอื่นผมคงไม่เล่นแบบนี้ได้มีการโยกย้ายโต๊ะมาครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในอีกโต๊ะหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างดีฟมากๆอีกเช่นเคยบลาย 4K ผมมีแบบ200บิ๊กบลายอะลองดูจากสแต็กผมคือโคตรดีฟคือทัวร์นาเมนต์เนี้ยผมค่อนข้างเล่น Exploit ไม่ได้เล่น GTO เท่าที่ควรนะครับแต่ต้องบอกว่าเนื่องจากเพลเยอร์ที่ผมเล่นด้วยอะน่าจะช้ำๆหน่อยในทัวร์นี้ผมก็เลยคิดว่าเราอาจจะหาจุดอ่อนมาเล่นด้วยได้อย่างคนฮ่องกงทางขวาครับเป็นโปรเล่นแคทเกมอยู่เราเจอเขาตั้งแต่อเมริกาจนถึงแบบปัจจุบันเจอกันไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ18ซูเตสเลยเอาหน่อยนะครับเข้าไปคอครับแล้วก็เรามีโพซิชันด้วยผมเลยไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับแล้วฟลอปเป็นฟลักดรอแบบนี้หรือซื้อสีแบบนี้แน่นอนครับเราไม่ปล่อยเด็ดขาดก็คอครับอยากลุ้นฟลัชเทิร์นเบิลเป็นคิงครับคือถามว่าเรามีคิงอะไรที่เราคอเรามีคิงควีนนะครับเรามีคิงแจ็คเรามีหลายคิงเลยหรือคิงฟลัดดอที่เราแบบคอฟอบไปเล่นได้นะครับแฮนด์ตรงนี้คือทำให้ในแฮนด์เวนผมมีคิงคือแฮนด์เวนเขามีทั้ง A มีทั้งคิงเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เรายังเป็นบลัฟอยู่นะครับโอเคคือคิดนานมากคือต้องบอกว่าคนนี้เป็นคนคิดแบบคิดละเอียดคิดลึกนะครับแล้วมาดูที่เขาเล่นที่เทิร์นนะครับเขาเล่นที่เทิร์นนี่ยังคิดอยู่แล้วก็เช็คครับมาถึงผมครับตรงนี้สแต็กผมมี 800,000 นะครับ700,000น่ะคือสแต็กดีฟมากแล้วก็แน่นอนครับผมไม่มีโชว์ดาวนะผมเป็น10 ไฮอยู่ทำให้ผมต้องเบสนะครับคือถ้าผมมีโชว์ดาวแฮนด์นี้อาจจะเช็คไงคือไม่มีโชว์ดาวเราอาจจะต้องเบสเพื่อดีนายเผื่อเขาหมอบแฮนด์ที่แบบ A ต่ำๆนะครับก็เขาเลือกคอนะครับแล้ววิเวอร์ตกมาเป็นฟลัชนะครับเข้าทางเรานะครับเขาเช็คมาอีกทีครับตรงนี้คือได้คิดแล้วครับต้องคิดแล้ว
เดี๋ยวผมมาจัดอธิบายอีกทีนึงนะครับถ้าเป็นเพื่อนๆจุดนี้ซื้อฝัดมาติดฝัดบอร์ดเบิลคิงเพื่อนๆจะทำยังไงครับแล้วก็อีกอินโฟเมชันหนึ่งนะครับคือคนที่เป็นโปรเล่นแคทเกมอยู่ที่ฮ่องกงนะครับก็อาจจะเป็นนักโป๊กเกอร์ที่เข้าใจ GTO ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็แฮนด์นี้เล่นได้หลายแบบครับจะเบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่ all in นี่ครับผมเลือกที่จะยัดนะครับ aggressive อย่างเราไม่มีเล่นธรรมดาคือจริงๆต้องบอกว่าแฮนด์นี้ที่ all in เพราะว่าเราเอา value จาก king นะแต่พอเห็นเขา snap call แล้วแบบเหนื่อยหน่อยนี่ครับแล้วก็แพ้ครับ flat over flat แฮนด์นี้ที่ผม all in ไปเพราะว่าถ้าเขามี king ใบเดียวผมเข้าใจอยู่แล้วแบบ king queen king jack อะไรเงี้ยเราเลยกะจะกินเต็มครับชิปเยอะอีกนับลำบากเลยวันนี้ถุงหนักเป็นพิเศษครับชิปเยอะเรามีชิปเยอะมากเงินรางวัลพุ่งไปประมาณ7 ล้านบาทและเงินรางวัลรวมที่1ก็ประมาณเกือบ2 ล้านแล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนสมัครเยอะคิดว่าที่1น่าจะแบบ3 ล้านมีโอกาสเกือบ3 ล้านได้ก็ชิงเงิน3 ล้านครับฟันจะ 60,000 ต้องสู้แล้วก็มาถึง Day 2 ของ Mini High Roller นะครับสแต็กก็แน่นอนครับยังดิฟอยู่เหมือนเดิมก็คือมี100 Big Buy Up นะครับในทัวร์นี้เล่น Exploit รัวๆครับโอเคคือหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมผมพูดภาษาอังกฤษคำไทยคำนะครับคือบางคำต้องบอกจริงๆว่าเป็นศัพท์สากลนะครับที่เขาพูดกันอาจจะมาแปลไทยแล้วมันแปลกนิดนึงครับแล้วก็เราพูดในภาษาสากลเขาพูดกันนะครับแฮนด์นี้ผมเปิดมิดเดิลเจอ Big Blind All In ใส่ประมาณ20 Big Blind นะครับ20เอกนิดๆเราถือ A Jack Off นะครับเอายังไงครับคอไม่คอครับก็ใครที่ท่องฉาด P-FOP ได้แม่นนะครับจะรู้ว่าแฮนด์นี้คอไม่คอต้องบอกจุดนี้มันเป็นแบบเกือบจะตัดสินใจแบบผิดแล้วอะเพราะว่ามันค่อนข้างอยู่ตรงกลางนะครับมันไม่ได้ชัดเจนแบบ A King คออย่างเงี้ยแต่ A Jack มันแบบ50-50นะครับผมเลือกที่จะข้อนี่ครับต้องบอกว่าในเรนจริงๆ A Jack อาจจะคอไม่ 100% ด้วยนะครับคอบางครั้งด้วยซ้ำนะครับก็คอไปแล้วตามจริงๆครับเจอ A Queen แต่ว่า GTO กายนะครับต้องคออยู่แล้วและ Flop Runner เข้าเราครับแล้วก็เทคพอตนี้ไปครับตัดมาที่แฮนด์นี้ครับถือ King 8 Suited กับตำแหน่ง Button นะครับมีเยอะกว่า100 Big Buy นะสแต็กเราเฮลตี้ตลอดเวลาครับนี่สแต็กเราเฮลตี้ตลอดเวลาด้วย King 8 Suited นะครับโดน Open Race ครับแล้วก็นี่ครับมาถึงผมครับด้วย King 8 ที่มี Position แล้วก็สามารถ Pressure ได้ด้วยครับตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้จะ In the Money ครับทำให้ผมสามารถใส่ความกดดันให้กับคนอื่นได้ครับด้วยการที่เรามี Deep Stack นั่นเองฟลอปเปิดมาเป็น373ครับนี่ครับ Big Blind เช็คตำแหน่งแรกนะครับที่เขา Open Race มาเขาเบสนะครับ 18,000ต้องบอกว่าเขาจะเบสอะไรบ้างเขาจะเบสกับทุกคู่นะครับคู่แบบทุกคู่เขาอาจจะเช็คคู่ A ตรงนี้ถ้าเป็นเราจะทำยังไงครับคอเฉยๆลุ้นติดเลสใส่เลยหรือโฟเล่นง่ายๆครับคือผมมองที่ Big Buy ครับ Big Buy มีท่าทีจะเอายังไงบ้างแน่นอนครับ Big Buy ดูเหมือนจะนับชิปครับแล้วก็น่าจะหมอบแหละตรงนี้ผมก็เลยจัดให้ครับเราเล่นท่ายากเสมออยู่แล้วเพราะว่าเรามี Backdoor Fud Pull Over นะครับคือและด้วยจุดนี้มันมี IGM Pressure ด้วยครับผมเลยจัดเต็มให้เขาครับคือ A High คอยากแน่นอนแล้วถ้าเป็นแบบคู่ลองสมมุติว่าเขาถือคู่5 6เนี่ยเขาจะเล่นต่อยังไงคือบางคนอาจจะบอกคู่5 6จุดนี้ให้เราด้วยซ้ำนะครับเวียดนักโป๊กเกอร์ตรงนี้ครับเล่นไปกินไปนี่ครับแฮนด์นี้ผมถือ A Queen ที่ Big Blind ครับ
นี่ทุกคนได้คิดครับต้องบอกว่าพอมี ICM นะครับใกล้จะ In the Money ทุกคนก็จะดึงเวลาครับบางคนก็เล่นช้าเพราะว่าซื้อเวลาครับมีหลายโต๊ะยิ่งแฮนด์จำนวนแฮนด์น้อยกว่ายิ่งได้เปรียบนะครับเราเลยต้องมีจังหวะแวะไปกินข้าวนะครับคือแบบเราอาจจะแบบพอไม่มีไพ่แล้วก็เดินไปกินข้าวได้เลยผมก็เลยสั่งข้าวไว้โต๊ะข้างๆแบบเมื่อสักครู่นะครับเราจะได้ไม่ต้องเอามาพะวงข้างหลังนะนี่ครับ A Queen จังหวะนี้เล่นยังไงครับมีคนเปิดมีคนคอครับเราเป็น A Queen of Suit ตรงนี้นี่ครับใครเลือก all in เป็นผมบ้างครับคือชิปเขาไม่เยอะใช่ป่ะเราใส่เลย all in คือได้ชิปเขาเยอะนะเราอาจจะได้คิดนี่ครับชิปเขาไม่เยอะเราก็ใส่เลยครับ all in ได้เลยเพราะว่าเขามี10กว่าบิ๊กไลน์นะครับเขาโชว์อะไรแวบๆ A King Suited นะครับคือบางจังหวะเราอาจจะต้องโดนแบบนี้บ้างนะครับเพราะว่าแบบ10กว่าบิ๊กไลน์บางทีเราโดนเซตอัพนะครับคืออย่างนี้ที่เรียกว่าเซตอัพนะเขาแบบ A Queen แน่นอนว่าเราต้องคอหรือต้องเล่นแบบนี้จุดนี้อยู่แล้วเราต้อง all in อยู่แล้ว10กว่าบิ๊กไลน์นะครับและตัดมาที่แฮนด์นี้ครับผมอยู่บวก1หรือว่าบวกจากคนแรก1ตำแหน่งเขาเรียกกันว่า UTG +1 ครับผมถือ King 4 Suited Open Race หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย King 4 Suit น่าจะไม่ได้อยู่ในเรน GTO นี่ใช่ครับแต่ว่าอย่าลืมว่าผมมีชิปเยอะแล้วตอนนี้เป็นสเตจที่ใกล้จะ In the Money ครับคนจะหมอบเยอะกว่าปกติตรงนี้เป็นจุดที่หลายๆคนถ้าเล่นดีๆนะครับสเตจตรงที่ใกล้จะ In the Money แล้วเรามีชิปเยอะเราจะเพชเชอร์คนได้เยอะจะเป็นจุดที่เราหาชิปได้เยอะเช่นกันนะครับคือจะชิปจะดับเบิลเข้าไปอีกฟลอปเปิดมาผมไม่เกี่ยวอะไรก็เช็คยอมแพ้ครับแต่ว่าเขาเช็คเหมือนกันทำให้ผมรู้นะครับว่าเขาอาจจะไม่มีสตองแฮนด์นะครับเพราะว่าสตองแฮนด์บอร์ดเวทแบบนี้น่าจะเบสนี่ครับเทิร์นผมเบสไปเขาคอมาได้ครับวิเวอร์ตรงนี้เราน่าจะต้องทำอย่างไรครับเพื่อนๆคิดว่าผมควรทำอย่างไรกับจุดนี้ครับจะเล่นง่ายๆเช็คโชว์ดาวด้วยคิงไฮหรือจะเบสราคาเท่าไหร่หรือจะ all in เพชเชอร์ใส่ไปเลยเต็มสูบเพื่อนๆจะทำอย่างไรกันครับจุดนี้แน่นอนครับผมยัดใส่เลยครับจุดนี้คือถ้าเขามีของดีเขาน่าจะเบสฟอบใส่ผมแล้วเราเพชเชอร์ด้วยครับใกล้จะ In the Money ตรงนี้และมาดูแฮนด์นี้กันครับบิ๊กปลายขึ้นเป็น 12,000 ครับชิปผมมีประมาณ 700,000 นะครับก็มีต่ำกว่า100บิ๊กปลายแล้วแต่ให้มองชิปคนอื่นนะครับว่ายังไงชิปผมก็ยังดิฟอยู่ดีนะคือต้องบอกว่าชิปเราอะไปกินคนอื่นมาในจังหวะเล่นบอร์ดแต่พอเวลาฟลิปแล้วเราโดนฟลิปแพ้ไปเรื่อยๆครับเราก็จะโดนต่อลงมาทำให้ชิปเราอยู่เท่าเดิมนะครับคือต้องบอกว่าวันนี้เล่นทั้งวันอะมีขึ้นไป1,000,000แล้วลงกลับมานิดนึงเลยครับวนๆอยู่นี่แหละเพราะว่าเราฟลิปไม่ผ่านนะครับแต่ว่าเราเล่นบอร์ดดีเราก็เลยกินมาแอบอวยตัวเองนิดนึงโอเคกลับมาที่แฮนด์นี้ครับถือ53 Suited นะครับหรือป๊อก8 2เด้งแล้วก็หมอบจนถึงบิ๊กไลน์ครับบิ๊กไลน์เช็คครับว่าเท่าไหร่แล้วคอมาครับผมมีโพซิชันในไพ่ที่ค่อนข้างแย่นะครับตรงนี้ฟลอปเปิดมาเป็นควีน7-2ครับเรามีแค่แบล็กดออย่างเดียวครับเขาเช็คมาเรามีแบล็กดอหลำตัดถ้าหลำตัดตกมาเรามีลุ้นสีครับหรือ4ตกมาเรามีลุ้นเรียงครับทีนี้เราหาแต่แบ็กดอร์อย่างเดียวครับคือคำพูดนี้อาจจะพูดเป็นภาษาไทยยากครับแบ็กดอร์คือเหมือนกับเราลุ้นตัวที่4ให้มันเข้าตัวที่ลุ้นต่อของเราครับมันอธิบายยากนิดนึงครับก็ผมต้องเบสครับเพราะผมยังไม่มีโชว์ดาวนะครับแล้วเทิร์นตกมาเป็นหรือใบที่4ตกมาเป็น9ไดมอนด์ครับหรือ9หลำตัดผมมีลุ้นฟลัดนะครับแต่ยังเป็น5ไฮอยู่ครับแน่นอนครับตรงนี้เราต้องเป็นซีมิบลัฟไปอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเรายังไม่มีโชว์ดาวครับก็แน่นอนซีมิบลัฟไป1ก้อนใหญ่ๆครับเขาคอไวมากๆครับจุดนี้แย่นะครับแล้วที่วีเวอร์ตกมาเป็น A นะครับเข้าเรสเราพอดีเพราะว่าต้องบอกว่าเราเปิดจากตำแหน่งนี้เรามี A นะครับหรือเป็น A ฝักดออะไรอย่างเงี้ยที่เราซื้อมาตั้งแต่แรกครับคือตอนนี้เราพยายามจะ represent A ดอกจิกที่ฟลัดดอฟอบแล้วก็เบส3สตรีทมานะครับหรือ represent ไพ่อื่นๆได้อีกหรือแม้แต่เขาอาจจะมีโอกาสรออยู่นะครับนั่นแล้วมาดูจุดนี้กันครับว่าผมจะทำยังไงจะเช็คยอมแพ้
หรือจะเบสใหญ่หรือจะ all in นี่ครับตรงกลางมีเยอะเกินกว่าที่จะปล่อยให้พอร์ตนี้หลุดไปได้ครับเราต้องคงความaggressiveต่อนะครับถามเขาว่ากล้าคอหรือเปล่า A ตกที่ River นะครับเป็นเวรเราครับเขาเลือกที่จะหมอบแล้วโชว์ควีนนะครับคือต้องบอกว่า A นี่มาช่วยเราไว้นะครับคือต้องบอกว่าถ้าตก A ตก King ผมเอาอินใส่อยู่แล้วนะครับจุดนี้ตก3ตัดก็เอาอินใส่เช่นกันครับต้องบอกว่าสแต็กวันนี้เราไม่ขึ้นเลยเพราะเราไม่มีไพ่เล่นดีๆเลยพอจังหวะมีไพ่ดีๆคนอื่นไม่เล่นกันหาไพ่เล่นไม่ได้จริงๆอ่ะตอนนี้มี700,000ก็ถือว่าโอเคครับตอนนี้เหลือ44คนจาก166คนเราก็ใกล้2.5 ล้านเต็มทีเจอกันเบรกหน้าครับตัดภาพกลับมาตรงนี้ครับผมก็กลับมามีชิปอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าชิปผมก็ประมาณนี้ครับคือรีบยังไงอย่างนั้นโดน Open Race จากคนเดิมครับพี่ฮ่องกงที่เราซัดกันเมื่อวานนะครับใน Day 1นี่ครับและชิปผมก็ยังเยอะนะครับ ก็สไตล์เดิมนะครับเมื่อใกล้จะอินเดอร์มันนี่ชิปเยอะครับเราก็จะเล่นไพ่ได้กว้างขึ้นครับเราจะเสกไพ่อะไรมาเล่นก็ได้นะครับคือแต่โอเคต้องมีทรงหน่อยนะแล้วจุดนี้เราเสียปลายไปแล้วเราก็เลยนี่ครับเติมนิดนึงครับตอน ICM นะครับไพ่ไม่ค่อยสำคัญนะครับคือวิธีการเล่นอาจจะสำคัญกว่าหน่อยนะครับตอนนี้ฟลอปเป็น Queen 57 โพดำครับผมมี 72 โพดำ1ใบนะครับช่วง ICM นะครับใครที่ศึกษา ICM ดีๆนะครับก็จะทำให้ปั้นชิปได้เยอะครับก็ผมเช็คฟลอปแล้วโดนเบสใส่ครับด้วยไซส์น่ารักพอสมควรครับเรามี7นะครับ1แทนแล้วก็มี2ที่ลุ้นฟลัด2ได้ครับถือว่ายังพอไปต่อได้อีก1เพือกครับแต่คิดอยู่ครับว่าจะเล่นเรสไปเลยหรือว่าจะเล่นคอครับแต่ด้วย7ของเราค่อนข้างดีนะครับคือไพ่เราค่อนข้างดีอ่ะถ้าปล่อยให้เขาบลัฟด้วยแบบ A King อะไรเงี้ยที่ไม่มีโพดำเราอาจจะกู๊ดนะครับแล้วเทิร์นหรือใบที่4ตกเป็น5ค่อนข้างดีกับเรามากครับจุดนี้เพราะว่า5ตัวนี้เป็นตัวเบิ้ลตัวเล็กสุดหมายถึงเบิ้ลตัวคู่5นะครับเราอาจจะคอด้วย5มาก็ได้นะครับคือเรนเขามี5เนี่ยอาจจะมีแค่ A5 กับ56อะไรพวกนี้ครับคือเรามี5เยอะกว่าเพราะบิ๊กไลน์เราดีเฟนด้วยทุก5นะครับที่แบบพอจะไปต่อได้แถมเรามีทุก5ซูทนะครับตรงนี้และ5ตรงนี้ยังค่อนข้างที่จะช่วยเราไม่ให้เขาติดทริปได้ด้วยนะครับคือเขาน่าจะติดเป็นฟูลเฮาส์ด้วยแบบฟูลเฮาส์ควีนหรือฟูลเฮาส์7ผมว่า5ตรงนี้ช่วยเราเยอะมากๆนะครับคือถ้าเขาไม่มีอะไรตรงนี้หรือมี A high เนี่ยเขาต้องเช็คแล้วครับการที่เขาเช็คตรงนี้ทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเขามี A high นะครับแน่นอนครับแล้ว River ตกมาเป็นตัวที่เข้าทางเรานะครับเป็น7เราติด Full House ใหญ่มากๆครับคือตรงนี้ผมก็นั่งคิดครับว่าเราจะทำยังไงจะเช็คให้เขาเล่นต่อหรือเราจะเบสเล็กๆเบสกลางๆหรือจะเอาอินใส่ไปเลยนะครับคือตรงนี้เพื่อนๆเล่นยังไงครับเดี๋ยวผมจะมาเฉลยครับถ้าเลือกได้แล้วไปดูกันครับคือจุดนี้ A high ถ้าผมเช็คไปแน่นอนเขาเช็คโชว์ดาวน์แน่นอนครับเราต้องเบสครับเราจะเบสยังไงดีครับนี่ผมเลือกที่จะเบสใหญ่เพราะกะว่าถ้าเราจะบลัฟเราก็ต้องบลัฟใหญ่เหมือนกันนะตัดมาที่แฮนด์นี้ครับแน่นอนครับชิปผมก็ยังทรงๆเหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเราอาจจะมีไม่ถึง 60-70 บิ๊กไลน์แล้วนะครับก็เริ่มช็อตลงมาเพราะว่าทัวร์นาเมนต์น่ะเลเวลจะปรับไลน์ขึ้นเรื่อยๆทำให้สแต็กเราจะช็อตลงเรื่อยๆนะครับและตรงนี้เราถือ A Jack Off Suit ก็ Open Race นะครับ A Jack เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะเจอพี่ฮ่องกงเหมือนเดิมครับพี่ฮ่องกงก็ยัดมานะครับค่อยๆลากแบบนุ่มนวลมากๆผมนั่งนับเลยครับมีกี่บิ๊กไลน์คือถ้ามีน้อยเราต้องคอนะครับ A Jack โดนบังคับคอนี่ครับเขามีแบบ10นิด A Jack เราต้องใส่นะครับเขาเปิดมาเป็นคู่ A เซ็งมากๆครับจุดนี้คือเป็น A Jack แบบ10นิดเนี่ยเราอาจจะต้อง snap ขนาดนี้ครับฟลอปเปิดมานี่เรามีโพดำจะติดหรือเปล่า Equity คือ50-50ในฟลอปนะแล้วก็ไม่ติดนะครับคือต้องบอกว่าวันนี้เจอฟลิปแบบนี้แล้วก็โดนทุกแฮนด์นะครับเซ็งมากครับ
แล้วก็ชิปผมเริ่มลงมาแล้วนะครับต้องบอกว่าเราเจอแฮนด์ที่ฟลิปแพ้มารัวๆนะครับคือเราปั้นชิปอะอย่างยากลำบากด้วยการเล่นบอร์ดแล้วก็มาฟลิปแพ้ครับนี่นะครับโป๊กเกอร์เราต้องปั้นชิปให้ได้เยอะที่สุดเพื่อเอามาฟลิปตอนบางเกมครับคือบางจังหวะบางสตรัคเจอร์ของทัวร์นาเมนต์น่ะเราจะต้องมีจุดที่ต้องฟลิปชนะแบบ 2-3 ครั้งอ่ะเราถึงจะไปต่อได้นะครับทีเนี้ยเราจะพลาดได้กี่ครั้งขึ้นอยู่กับชิปที่เราเก็บมาตอนต้นเกมครับถ้าเราเก็บมาเยอะหมายความว่าเราจะมีโอกาสฟลิปแพ้ได้ 3-4 ครั้งเราก็ยังไม่ตายนะครับแต่ถ้าเราเก็บมาน้อยเราก็มีโอกาสชีวิตเดียวนะครับนี่ครับผมถือว่าเก็บมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเก็บมาเกือบล้านโดยที่คนอื่นเขามีแบบ 2-3 แสนทำให้ผมแบบฟลิปแพ้ได้หลายครั้งพอสมควรนะครับก็แฮนด์นี้ถือ A Queen of Suit ครับเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงครับมีคอ 3 bet หรือจะ all in นะครับก็มาดูชิปผมมานะมีประมาณ 300,000 นิดๆครับก็ซัดนะครับนี่ซัด all in เพราะว่ามีประมาณ10 กว่า big buy นะครับก็ได้คิดครับคู่ต่อสู้ผมคิดได้คิดครับแล้วก็คอครับผมเปิด A Queen เขาเปิดคู่9นะครับเป็นการฟลิป 50-50 นะครับจริงๆผมตามหน่อยนึงอ่ะแบบผมอาจจะมี 40 ปลายๆนะครับแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคือเหมือนประมาณ 50 ครับแล้วฟลอกแห้งครับเทิร์นแห้งวีเวอร์แห้งครับผมไม่ติดอะไรเลยก็ตกรอบไปแบบน่าเสียดายนะครับครับตอนนี้ก็รอไพ่มาอย่างนานครับจบคลิปนี้แบบเงาๆครับโอเคครับเตรียมตัวกลับบ้านเก็บของดีกว่าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่